วัสดีค่ะดิฉันสุมิตาจันทโรนะคะวันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการสารคดีอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ไร่จุฑาทิพย์กับเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติคุณวีนัทนะคะวันนี้จะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรมนุษย์และการกำจัดของเหลือให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดหรือว่า zero waste management ค่ะสวัสดีค่ะกำจัดของเหลือในไร่อ้อยเนี่ยค่ะอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปสักครู่เนี่ยค่ะทำให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยเหรอคะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือทั้งหมดเนี้ยที่เกิดขึ้นมาก็ดำเนินตามรอยพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกด้วยนอกจากนี้เองค่ะเราจะไปเยี่ยมเยียนโรงงานที่เป็นผู้ช่วยสนับสนุนชาวไร่อ้อยนอกจากนี้จะไปฟังคำสนับสนุนของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายของประเทศไทยด้วยเช่นกันนะคะเดี๋ยวเราตามกันมาเลยค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่โรงงานผลิตน้ำตาลสระบุรีเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาเจาะประเด็นทำความเข้าใจเกี่ยวกับ zero waste management หรือว่าการกำจัดของเสียให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดและกากอ้อยกากน้ำตาลสามารถนำไปแปรรูปเป็นพลังงานอะไรได้บ้างไปติดตามกันค่ะค่ะแล้วก่อนที่เราจะไปดูเครื่องจักรต่างๆที่มีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดกระบวนการกำจัดของเสียให้เป็นศูนย์หรือว่า zero waste management นั้นนะคะตอนนี้ดิฉันได้รับเกียรติอยู่กับคุณวราลักษณ์สุภานันท์ผู้ที่คร่ำวอดในวงการอุตสาหกรรมน้ำตาลทรายมานานกว่า 43 ปีเราไปทำความรู้จักกระบวนการ zero waste management ที่ทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและโรงงานพร้อมทั้งไปดูวิสัยทัศน์ของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทยกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะในปัจจุบันนี้ค่ะมีการช่วยเหลือกันอย่างไรบ้างคะได้ยินมาว่ามีกระบวนการทำของเสียให้เป็นศูนย์ว่า zero waste นั่นเองของเสียในโรงงานน้ำตาลเนี่ยมีทั้งส่วนที่เป็นของเหลวคือน้ำส่วนที่เป็นของแข็งก็คือมลภาวะที่เราเรียกว่าเป็นเขม่าวควันเป็นขี้เถ้าที่จะลอยออกไปกับปล่องควันที่หม้อไอ้น้ำของเราซึ่งเกิดจากการที่เราบีบเอาน้ำอ้อยไปใช้ทำน้ำตาลแล้วเนี่ยชานอ้อยนั้นก็ไปเป็นเชื้อเพลิงในหม้อไอ้น้ำแล้วพอชานอ้อยนี่ไปเผาก็จะเกิดเป็นขี้เถ้าแล้วก็เกิดเป็นเขม่าวดำซึ่งในอดีตเนี่ยอุตสาหกรรมเขาก็ยังออมชอมกันกับโรงงานก็คือมีมาตรการในการที่จะควบคุมมลภาวะตรงนี้จากค่าที่กว้างๆคือ400หน่วยต่อล้านหน่วยของอากาศจนปัจจุบันนี้ก็บีบลงมาเรื่อยๆจนปัจจุบันคือ120หน่วยจะต้องมีไม่เกิน120ลดลงไปเยอะแล้วเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ประชาชนชุมชนที่อยู่อาศัยในโดยรอบของโรงงานอีกด้วยโรงงานจะอยู่ยั่งยืนได้ชุมชนต้องอยู่ได้ด้วยเราจะต้องเดินไปด้วยกันเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยเราพึ่งกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านั่นเองแล้วก็ตรงคอนเซ็ปต์นะคะ 3R นั่นเอง reduce reuse recycle สามารถนำกลับมาใช้ได้ทุกกระบวนการเรียกได้ว่าอ้อยทั้งต้นใช้ได้ทุกส่วนเพราะฉะนั้นตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะไปเห็นแล้วนะว่าเครื่องจักรที่มีส่วนที่ทำให้เกิด zero waste management นั้นเป็นอะไรเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะข้างหลังนี่นะครับก็คือเครื่องเทอร์ไบน์เจเนเรเตอร์หรือถ้าบ้านเราก็เรียกว่าเครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องปั่นไฟก็คือเราจะรับพลังงานความร้อนหรือไอ้น้ำเนี่ยมาจากบอยเลอร์เอามาเข้าเจ้าเครื่องนี้ก็จะทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานความร้อนเป็นกระแสไฟฟ้าขึ้นมานะครับโดยโรงงานของเราเนี่ยผลิตกระแสไฟฟ้าได้ทั้งสิ้นเกือบ70เมกะวัตต์นะครับสำหรับโรงไฟฟ้าของเราเนี่ยสามารถเลี้ยงอำเภอวังม่วงได้ทั้งอำเภอเลยนะครับค่ะและตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับคุณพบสันต์ม่วงไววิทย์นะคะผู้จัดการโรงงานไทยรุ่งเรืองพลังงานเมื่อเกริ่นไปช่วงต้นสักครู่นี้นะคะดิฉันได้พูดถึงการนำเวสของโรงงานน้ำตาลมา add value กลายเป็นพลังงานเพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้นะคะเรามาพูดถึงพลังงานเอทานอลกันค่ะพลังงานเอทานอลนี่ได้มาจากอะไรคะก็ที่นี่เราใช้ตัวโมลาสหรือกากน้ำตาลเป็นวัตถุดิบในการผลิตเอทานอล
แล้วพลังงานเอทานอลเนี่ยสามารถนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอะไรได้บ้าง ปัจจุบันเราทำเอทานอลเพื่อใช้เป็นพลังงานอย่างเดียวก็คือ ค่ะ เอาไปใช้เติมรถ ค่ะ นะฮะก็ไปผสมน้ำมันเบนซินนะอย่าง E10 ก็คือผสมเอทานอล ค่ะ 10% E20 ก็ผสมเอทานอล 20% E85 ก็ผสมเอทานอล 15% นะฮะเอาไปใช้กับรถยนต์ยานยนต์ทั่วไปเครื่องจัก ค่ะ รที่ในการเผาไหม้ อ๋อค่ะบอกว่า lab เนี่ยก็คือหัวใจของที่นี่ด้วย ครับ เป็นมายังไงอะคะ ครับก็ธรรมดาแล้วเนี่ยเรียนตามตรงเลยขั้นตอนการผลิตเอทานอลเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลย ค่ะ นะฮะสิ่งที่ต้องดูแลเป็นพิเศษก็คือการตรวจคุณภาพให้ได้ตามต้องการ ค่ะ นะฮะเพราะว่าอย่างสเปคของที่รัฐบาลกำหนดที่โรงกลั่นต้องการเนี่ยจะมีสเปคหลายไอเทมมากๆนะฮะห้องแลบก็มีหน้าที่ตรวจผลิตภัณฑ์ให้ได้ ค่ะ ตามสเปคตรงนั้นนะฮะแล้วก็เราทำ ISO ก็คือตั้งแต่รับวัตถุดิบมาก็ต้องตรวจสเปควัตถุดิบได้ไหมคุณภาพได้ไหมผ่านกระบวนการผลิตแต่ละขั้นก็ต้องมีการเช็คสเปคเช็คคุณภาพตามสเต็ปไปนะฮะเพื่อให้เวสน้อยที่สุดนะฮะเรามองดูเราทำยังไงให้ได้ซีโร่เป็นศูนย์ ค่ะ แล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ได้ทำความเข้าใจถึงรายละเอียดในการผลิตเอทานอลกระบวนการผลิตเอทานอลไปไม่มากก็น้อยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่รบสันจะพาไปดูโรงงานว่ากระบวนการแต่ละขั้นตอนที่บอกว่าจริงๆก็ทำไม่ยากมันเป็นอย่างไรนะครับไปชมกันเลยค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะดิฉันสุนิตาจันโตนะคะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงสุดอยู่กับคุณวรวรรณชิการุณรองเลขาธิการรักษาการเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะประเด็นที่บอกได้เลยนะคะว่ามีประโยชน์มีความรู้มากๆเลยเกี่ยวกับการจัดการของเสียให้เกิดประโยชน์สูงสุดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นก็คือ zero waste management ในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายมีที่มาที่ไปแรงบันดาลใจอย่างไรบ้างค่ะ จริงๆแล้วเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยตัวอุตสาหกรรมคือการปลูกอ้อยเนี่ยนะฮะอ้อยเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการอัตราการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์สูงมากนะคะก็การปลูกอ้อยเนี่ยก็ทำให้เกิดช่วยลดเรื่องช่วยปล่อยออกซิเจนเข้าไปในอากาศสูงนะคะซึ่งในหลายประเทศทั่วโลกเขาขายเป็นคาร์บอนเครดิตเคยได้ยินคำว่าคาร์บอนเครดิตนะก็คือว่าเมื่อทำอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมที่มันลดปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาจะได้คาร์บอนเครดิตเพื่อเอาไปลดต้นทุนได้เอามาใช้ในการลดต้นทุนได้นะซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวคงต้องคุยรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวได้ลองทราบแต่ว่าเอาเป็นว่าในอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมพวกอุตสาหกรรมการเกษตรส่วนใหญ่จะมีคาร์บอนเครดิตเพราะว่าเราปลูกพืชพอเราปลูกพืชเนี่ยก็คือมันจะช่วยสร้างออกซิเจนให้กับโลกนะมันก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนอกจากนี้การใช้พลังงานที่มาจากชีวมวลต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้เอทานอลนะคะที่บอกว่ามันก็เป็นสารที่สิ่งที่มาจากธรรมชาตินะไม่ได้เป็นปิโตถ้าเป็นปิโตมันอาจจะมีควันสร้างมลพิษที่เราเคยได้ยินใช่ต่างๆแต่ว่าเอทานอลเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นพลังงานสะอาดตัวนึงนะเป็นพลังงานที่มีลดการปล่อยของเสียเข้าไปในส่วนอื่นในอากาศนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่มาจากธรรมชาติที่อย่างที่สองคือการใช้เอทานอลก็จะช่วยเกษตรกรชาวไร่ด้วยเกษตรกรชาวไร่อ้อยก็จะสามารถขายวัตถุดิบได้ในราคาสูงขึ้นนะคะก็ช่วยไปถึงเกษตรกรเลยปัจจุบันนี้เรานำเข้าปุ๋ยเคมีสูงมากราคาที่เราใช้อยู่เนี่ยราคาก็สูงแล้วก็พวกนี้จะผลิตมาจากอุตสาหกรรมที่เป็นปิโตก็คือมาจากพวกน้ำมันเป็นหลักนะคะหรือว่าเป็นแร่ธาตุต่างๆที่เกิดจากการสังเคราะห์ขึ้นแต่ว่าถ้าใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่มาจากที่บอกเมื่อกี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำกากสาก็ตามหรือว่าพวกฟิลเตอร์เค้กต่างๆก็ตามเนี่ยจะทำให้เราลดการใช้ปุ๋ยเคมีพวกนี้ลดการใช้สารเคมีในไร่ลงแล้วก็ไปใช้สิ่งที่มันเป็นอินทรีย์สารซึ่งไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อม